หลวงพ่อไปเชียงใหม่ไปแม่เสลียงนะไปกราบศพหลวงปู่อินสมได้ยินไหมไม่ได้ยินมีหลวงพ่อได้ยินคนเดียวได้ยินหรือยังหลวงปู่อินสมท่านเขาจะเผาท่านวันที่1 มีนาหลวงพ่อเลยรีบขึ้นไปก่อนเวลามีงานนะใช้เวลาเยอะคนเยอะเราก็ไปกราบศพท่านรู้จักท่านเป็นพระดีองค์หนึ่งนะทางวัดเขาว่าจะทำฎีกามานิมนต์บอกว่าไม่ต้องนิมนต์นะเพราะไม่มาไม่ไหวสังคมพระมันก็เป็นโลกอีกโลกหนึ่งนะอย่างบางคนคิดว่าถ้ามาบวชแล้วจะออกจากโลกมันยังไม่ได้ออกจากโลกหรอกก็เป็นโลกอีกโลกหนึ่งเท่านั้นมีขนบธรรมเนียมกฎระเบียบข้อบังคับอะไรมากมายเราจะภาวนาออกจากโลกจริงๆนะเราอยู่ที่ไหนเราก็ต้องทำตรงนั้นแหละไม่ใช่รอว่าต้องมาบวชก่อนถึงจะภาวนาถ้าเราภาวนาตอนเป็นโยมได้นะมาบวชนะเราก็ภาวนาต่อได้ถ้ายังภาวนาไม่เป็นไม่เคยภาวนาหวังว่ามาบวชแล้วจะเข้าใจง่ายไม่ง่ายนะการปฏิบัติมันง่ายสำหรับคนที่เคยทำคนเริ่มต้นใหม่ยังไงมันก็ยากสังเกตดูพวกที่เรียนหนังสือเยอะๆนะบางคนเรียนธรรมะยากนะมันคิดไม่เลิกใช้ความคิดตลอดเวลาคือคุ้นเคยกับการหาความรู้ด้วยการอ่านด้วยการฟังด้วยการคิดมันเป็นวิธีเรียนแบบโลกหรือถ้าอย่างทางศาสนาก็เป็นวิธีเรียนปริยัติอ่านเอาฟังเอาคิดเอาแล้วก็คิดว่าเข้าใจการเรียนธรรมะมันต้องไม่ใช้อีกวิธีหนึ่งไม่ใช่การอ่านการฟังการคิดแต่เรียนด้วยการเห็นความจริงของสภาวะของรูปนามกายใจให้ภาวนานั่งสมาธิได้ครั้งละหลายๆชั่วโมงแต่ไม่มีสติรู้กายรู้ใจของตัวเองนั่งแล้วเคลิ้มอะไรก็นั่งทรมานตัวเองเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไรเดินจงกรมหามรุ่งหามค่ำนั้นแต่ไม่มีสติรู้กายรู้ใจก็เดินเหนื่อยเปล่าอย่างคน2 คนนะยกตัวอย่างมี2 คนคนหนึ่งเดินจงกรม1 ชั่วโมงอีกคนหนึ่งเดิน6 ชั่วโมงคนที่เดินจงกรม1 ชั่วโมงนะแต่ไม่มีสติก็คือการทรมานตัวเองทำอัตตกิลมัฏฐานุโยคไป1 ชั่วโมงอีกคนหนึ่งเดิน6 ชั่วโมงจะมีสติเห็นร่างกายมันเดินใจเป็นคนรู้สึกนะ
อันนี้คือการปฏิบัติธรรม6 ชั่วโมงไม่ใช่การทรมานตัวเองเพราะงั้นไอ้ตรงอัตตกิลมัฏฐานุโยคทรมานตัวเองเนี่ยไม่ได้นับที่เวลาหรอกแต่นับที่มีสติในการปฏิบัติหรือเปล่าถ้าขาดสติในการปฏิบัตินะแล้วก็ไปนั่งกำหนดลมหายใจดูท้องดูมือดูเท้าอะไรดูลมนะ5 นาทีมันก็คือทรมานตัวเอง5 นาทีแต่ถ้าเรามีสติอยู่เห็นร่างกายหายใจเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนเห็นร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งใจเป็นแค่คนรู้คนดูอยู่ทั้งวันนะก็ไม่จัดว่าเป็นการทรมานตัวเองนะแต่เป็นการปฏิบัติเพราะฉะนั้นตัวที่จะชี้ขาดว่าที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นการปฏิบัติธรรมจริงหรือเปล่าอยู่ที่เรามีสติจริงหรือเปล่าถ้าเราปฏิบัติไปโดยไม่มีสตินั่นคือการทรมานตัวเองพอเลิกปฏิบัติจิตก็ฟุ้งซ่านอันนี้ก็ย่อหย่อนหลงโลกไปการนั่งบังคับกายบังคับใจตัวเองโดยไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะไม่รู้ว่าเราทำอะไรเพื่ออะไรอันนั้นก็ตกอยู่ในข่ายของอัตตกิลมัฏฐานุโยคหรือถ้าไม่ได้ภาวนาจิตล่องลอยคิดโน้นคิดนี่หลงโน้นหลงนี่ไปอันนั้นก็เป็นกามสุขาริการุโยคย่อหย่อนไปการจะเดินเข้าสู่ทางสายกลางได้นะต้องไม่สุดโต่งไป2 ฝั่งฝั่งหลงลืมตัวเองเพลิดเพลินในอารมณ์ต่างๆเพลินในการดูรูปในการฟังเสียงในการดมกลิ่นในการลิ้มรสในการรู้สัมผัสทางกายหรือเพลิดเพลินในการคิดอะไรเพลินไปอันนั้นไม่ได้ปฏิบัติใจก็สบายเพลิดเพลินไปได้มีความสุขบ้างทุกข์บ้างไว้ตามสภาพส่วนคนที่อยากปฏิบัตินะแต่ไม่รู้หลักปฏิบัติยังไม่ถูกก็จะมานั่งบังคับกายบังคับใจอย่างหายใจมาตั้งแต่เกิดไม่เหนื่อยพอมาภาวนากำหนดลมหายใจไม่กี่นาทีเหนื่อยแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไปบังคับการหายใจของตัวเองไปเดินเที่ยวเดินเล่นนะไปช้อปปิ้งเดินได้ทั้งวันไม่เป็นไรเดินจงกรมครึ่งชั่วโมงจะเป็นจะตายแล้วทำไมเดินเล่นมันไม่ค่อยเหนื่อยไม่ได้กดข่มบังคับไว้มันเผลอเพลินไปแต่พอลงมือปฏิบัตินั้นบังคับตัวเองเครียดไปหมดนะนั่งสมาธิบางคนก็คอเคล็ดนะหรือปวดขมับบางคนเราปวดที่หว่างคิ้วปวดตรงหน้าผากตรงนี้เดินจงกรมก็เมื่อยมากนะเดินช้อปปิ้งไม่เป็นไรเดินจงกรมเมื่อยเพราะเวลาเดินจงกรมเราต้องมีท่าทางมากมายที่ผิดจากท่าเดินปกติของเราต้องเดินท่านี้เดินอย่างนี้เอามือไว้อย่างนี้ยกเท้าแบบนี้อะไรเงี้ยมีเงื่อนไขมากมายทั้งที่พระสูตรนะที่พระพุทธเจ้าสอนถ้าไม่ได้สอนให้ทำอะไรแปลกๆไม่ได้สอนให้หายใจแปลกๆไม่ได้สอนให้เดินแปลกๆไม่ได้สอนให้นั่งผิดธรรมดาเดินเคยเดินท่าไหนพ่อแม่สอนให้เดินมาตั้งแต่เกิดนะตั้งแต่เล็กๆเดินท่าไหนถนัดท่าไหนเดินมันท่านั้นแหละไม่ต้องเรื่องมากเดินไปด้วยความรู้สึกตัวก็ใช้ได้ละไม่จำเป็นไม่ต้องเอามือไว้ตรงนั้นเอาอะไรไว้ตรงนี้อันนั้นเป็นตำรับตำรารุ่นหลังๆนะครูบาอาจารย์รุ่นหลังๆบางที
เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของท่านถ้าท่านทำแบบนี้แล้วดีท่านก็มาเขียนเป็นตำราไว้เอามาสอนพวกเราอะไรถามว่าดีไหมก็ดีนะแต่มันดีของท่านส่วนจะดีกับของเราหรือเปล่าอยู่ที่ว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าคราวหนึ่งหลวงพ่อไปภาวนานะที่วัดหินหมักเป้งหลวงปู่เทศท่านให้ไปอยู่กุฏิเก่าของท่านกุฏิเก่ามันสูงมองลงไปนะจะเห็นที่พักใหม่ของท่านเป็นมณฑปผนังเป็นกระจกมองทะลุเข้าไปได้จากกุฏิเก่าของท่านมองทะลุเข้าไปในมณฑปนั้นได้ก็เห็นท่านเดินจงกรมตะคุ่มไม่ได้เปิดไฟแสงจันทร์เข้าไปเห็นไม่ชัดเห็นท่านเดินจงกรมอยู่เดินอยู่ดึกนะ5 ทุ่มอะไรเงี้ยเดินหลายชั่วโมงเราก็นั่งภาวนาไปครูบาอาจารย์ยังภาวนาอยู่ยังเดินจงกรมอยู่เราจะลงไปนอนนะมันดูอายใจตัวเองยังหนุ่มยังแน่นผู้เฒ่าอายุตั้ง80 กว่าแล้วยังเดินอยู่เลยแล้วก็นั่งภาวนาไปแอบลืมตาดูท่านเป็นระยะนะว่าท่านจะเลิกหรือยัง5 ทุ่มกว่าท่านไปนอนนะจำวัดเราก็รีบนอนนะนี่มันหนาวตี 3นะหนาวจัดก็ตื่นขึ้นมามองไปในมณฑปเห็นท่านเดินจงกรมอีกแล้วท่านนอนไม่กี่ชั่วโมงนะเดินจงกรมเห็นตะคุ่มนะหลวงพ่อก็เกิดความสงสัยขึ้นในใจเวลาเดินจงกรมเนี่ยเราควรจะวางมือไว้ยังไงวางอย่างนี้บางคนวางอย่างนี้บางคนมือไว้ข้างหลังอยากรู้ว่าเดินจงกรมที่ถูกเนี่ยท่านวางมือยังไงพอเราตั้งคำถามในใจปุ๊บนะท่านเดินเหวี่ยงแขนกว้างๆนี้เลยนะแต่ท่านเหวี่ยงอย่างนี้นะหลวงพ่อไม่มีที่เหวี่ยงขืนเหวี่ยงเดี๋ยวตีไม้ก็คือท่านขยับก็ยกมือไหว้ท่านเข้าใจแล้วครับมันไม่อยู่ที่กระบวนท่ามันอยู่ที่สตินะเราเคยเดินยังไงเราก็เดินอย่างนั้นแหละแต่ส่วนใหญ่เขาจะสอนให้ทำอย่างนี้นะเพื่อให้สำรวมจะได้ไม่ฟุ้งซ่านมากเป็นการเตือนตัวเองว่าตอนนี้เป็นเวลาปฏิบัติแล้วนะเรื่องโลกวางไปก่อนเนี่ยเป็นอุบายเป็นเครื่องสอนแต่หลักของการปฏิบัติจริงๆหลักของการเดินจริงๆเดินเคยเดินยังไงก็เดินอย่างนั้นแหละแต่เดินด้วยความมีสตินี่ครูบาอาจารย์รุ่นหลังบางทีท่านก็วางมืออย่างนี้รับสติดีบางคนอย่างนี้สติดีแบบนี้หลวงพ่อยังเคยเจอเลยนะเดินอย่างนี้นะอย่างนี้ก็เคยเจอมึงจะชกกับใครก็ไม่รู้นะดูก็น่าเห็นดูไปอีกแบบก็เขาถนัดของเขาอย่างนั้นเขาเดินอย่างนี้แล้วเขามีสติก็ใช้ได้แล้วถ้าเราไปเดินอย่างนี้นะอึดอัดไม่ชอบเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านในพระสูตรนั้นท่านสอนบอกว่าเวลาเดินภิกษุทั้งหลายเมื่อเดินอยู่ให้รู้ชัดว่าเดินอยู่เมื่อนั่งอยู่ก็รู้ชัดว่านั่งอยู่เมื่อนอนอยู่ก็รู้ชัดว่านอนอยู่ไม่เห็นว่าท่านจะระบุเลยว่าให้นั่งท่าไหนนอนท่าไหนนะท่านก็สอนอย่างนี้ง่ายๆทำไมไม่สอนเราต้องเดินท่านั้นท่านี้แต่ละคนร่างกายไม่เหมือนกันถนัดไม่เหมือนกันถ้าฝืนนะใจมันเครียดภาวนาใจไม่ลงง่ายๆงั้นเวลาเราภาวนานะทางใครทางมันไม่ต้องเอาอย่างคนอื่นเขาหรอกอย่างเราเคยเดินอย่างนี้เราก็เดินอย่างนี้แต่เวลานั่งก็แนะนำอย่างนะเวลานั่งก็นั่งอย่าให้มันสบายเกินไปเดี๋ยวมันหลับนั่งแต่ไม่ใช่นั่งให้ลำบากนะแต่ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านเห็นว่านั่งลำบากแล้วดีเนี่ยแต่ละองค์ท่านไม่เหมือนกันอย่างหลวงปู่สิมนะ
ครูบาอาจารย์ในองค์ที่หลวงพ่อเรียนกับท่านนะเป็นครูบาอาจารย์ที่รักท่านมากเลยองค์หนึ่งได้ประโยชน์อะไรจากท่านเยอะเลยเวลาอยู่กับท่านเนี่ยนั่งสมาธิต้องนั่งขัดสมาธิเพชรนั่งเป็นไหมถ้าไม่เคยนั่งนะแข้งขาแทบหักเลยขาไขว้กันนะไขว้กันเคยเห็นพระเชียงแสนไหมพระเชียงแสนเนี่ยนั่งขัดสมาธิเพชรอย่างนี้เรียกว่านั่งขัดสมาธิราบนั่งราบซ้อนเฉยๆไม่ไขว้นั้นไขว้โอ้ยไขว้ยากวิธีนั่งก็นั่งเหยียดขาไปก่อนเอาขาข้างหนึ่งพับเข้ามาขาอีกข้างหนึ่งนะสอดเข้ามาเนี่ยต้องฝึกนะอยู่ๆไปนั่งแข้งขาหักนั่งแล้วเจ็บท่านบอกดีนั่งแล้วสติเกิดไม่หลับเห็นไหมแต่เป็นอุบายของแต่ละองค์นะต้นตำรับจริงๆพระสูตรจริงๆที่ในมหาสติปัฏฐานว่านั่งอยู่ก็รู้ชัดว่านั่งอยู่ไม่ได้บอกว่านั่งยังไงนะถ้าถนัดนั่งแบบหลวงพ่อคูณก็ได้นะแต่เรานั่งไม่ได้นั่งท่านั้นไม่ถนัดแต่ท่านั่งที่ท่านแนะนำคือนั่งขัดสมาธิราบนั่งขัดสมาธิภิกษุทั้งหลายให้เธอคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าคูบัลลังก์คืองอเข่าเข้ามาก็สอนกันตั้งกายตรงทำไมไม่ให้เอียงไปเอียงมาเดี๋ยวหลังเคล็ดเดี๋ยวหลังยอกดำรงสติเฉพาะหน้ามันแปลกันพิลึกนะบางคนบอกให้มีสติอยู่แค่หน้าโอ้ยภาษาอะไรงั้นมีสติเฉพาะหน้าคือมีสติอยู่กับปัจจุบันเนี่ยนั่งอยู่เห็นร่างกายมันนั่งมีสติในการนั่งหรือนั่งแล้วจะรู้ลมหายใจก็ได้เคยหายใจยังไงก็หายใจไปอย่างนั้นแหละตามธรรมดาของเรานั่นแหละเริ่มต้นมันจะหายใจยาวนะหายใจยาวจะหายใจลึกเนี่ยพอบอกเริ่มต้นหายใจยาวนะก็ให้ยาวผิดธรรมดาอีกแล้วให้ยาเอาลมดันไปอยู่ถึงท้องน้อยเลยเนี่ยเริ่มต้นไม่ได้สอนอย่างนั้นปกติของเราเนี่ยหายใจยาวอยู่แล้วแต่พอเรานั่งไปเรื่อยๆพอจิตสงบจิตรวมนะลมมันจะสั้นมันจะตื้นขึ้นมาอยู่ที่ปลายจมูกนิดเดียวเองมันจะไหวคลิกอยู่ที่ปลายจมูกนิดเดียวเท่านั้นเนี่ยลมมันสั้นนะต่อไปลมระงับไม่รู้สึกถึงลมตอนที่ลมระงับเนี่ยแต่เดิมเราใช้ลมหายใจเป็นเรียกบริกรรมนิมิตเป็นเครื่องสังเกตแล้วพอลมมันระงับไปมันเกิดเป็นแสงขึ้นมาเรารู้ที่แสงสว่างลมหายไปแล้วนะตอนนั้นตัวนี้เรียกว่าอุคหานิมิตนี่พอเราอยู่กับแสงจนชำนิชำนาญกำหนดให้เล็กก็ได้ให้ใหญ่ก็ได้ให้สว่างครอบโลกเลยก็ได้ให้เล็กเท่าปลายเข็มเท่ารูเข็มอะไรอย่างนี้ก็ได้อันนั้นเรียกว่าปฏิภาคนิมิตเนี่ยจิตมันเป็นไปเองนะไม่ใช่จะทำอานาปานสติเริ่มต้นหายใจให้ยาวๆมัวแต่หายใจอย่างนั้นเครียดนะจิตไม่สงบหรอกถ้าเครียดจิตจะไม่สงบนะถ้าจิตมีความสุขจิตถึงจะสงบเพราะฉะนั้นความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิงั้นเริ่มต้นก็อย่าไปทรมานตัวเองเครียดแต่อย่าสบายจนกระทั่งหลับนะต้องดูตัวเองแค่ไหนพอดีเพราะฉะนั้นทางสายกลางของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนนั่งสมาธิ10 ชั่วโมงเนี่ยเป็นทางสายกลางของเขาบางคนไปนั่งชั่วโมงหนึ่งก็ตึงเกินไปแล้วนะทรมานตัวเองเกินไปหรือบางคนนั่งสมาธิได้หลายชั่วโมงนะแต่ใจหลงไปคิดโน้นคิดนี่นะอันนั้นไม่ได้นั่งสมาธิเลยไม่ได้ปฏิบัติเลยฟุ้งซ่านอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเราจะภาวนานะเราเคยหายใจยังไงก็หายใจไปตามธรรมชาติธรรมดาของเรานี่แหละแต่เติมสติลงไปคนทั่วไปมันก็หายใจทั้งวันหมามันก็หายใจนะนกหรือไก่อะไรมันก็หายใจของมันนะแต่มันไม่มีสติคนทั่วไปมันก็หายใจแต่มันไม่มีสติ
ของเราแค่มีสติเพิ่มขึ้นมาต่างกับคนธรรมดาตรงที่มีสติเพิ่มขึ้นมาไม่ใช่ตรงที่หายใจไม่เหมือนคนธรรมดาเดินจงกรมก็เดินอย่างคนธรรมดาเขาเดินนั่นแหละนะแต่สิ่งที่ต่างกับคนธรรมดาคือเดินอย่างมีสติไม่ใช่เดินใจลอยหรือเดินเคร่งเครียดพวกชอบภาวนานี่ไปเดินจงกรมก็เดินเคร่งเครียดทรมานไปเรื่อยๆเลยพอทรมานเก่งๆหลายๆชั่วโมงก็ภูมิใจนะกูเก่งนะรู้สึกเราบังคับใจตัวเองได้บังคับร่างกายได้แทนที่จะเห็นว่าบังคับไม่ได้เป็นอนัตตาพาไปเห็นว่าบังคับได้ซะอีกกลายเป็นฝึกไปแล้วกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิโดยไม่รู้ตัวกูเก่งอะไรกูทำได้เพราะงั้นเวลาภาวนานะใช้ร่างกายปกติของเราแล้วเราก็รู้มันด้วยจิตใจที่ปกติแต่ร้อยละร้อยของคนปฏิบัติใหม่นะพอคิดถึงการปฏิบัตินะก็ดัดแปลงจิตใจเลยให้มันไม่ปกติทุกคนลองนั่งสมาธิให้หลวงพ่อดูซิพอละสังเกตไหมพอหลวงพ่อบอกทุกคนนั่งสมาธิให้หลวงพ่อดูขยับนะถ้านั่งสมาธิต้องนั่งตรงๆเนี่ยนะกำลังนั่งเอียงๆเงี้ยไม่ได้นะต้องนั่งเริ่มดัดแปลงช็อตที่หนึ่งเห็นไหมอีกอันนึงพอดัดแปลงร่างกายได้ที่ดัดแปลงใจทำคลึมๆเนี่ยตาขวางๆเพราะเราดูจิตไม่เป็นต้องทำตาให้ดูนะผิดทั้งหมดนะรู้สึกร่างกายก็ร่างกายมันเป็นยังไงรู้สึกอย่างนั้นรู้ได้จิตใจธรรมดาทำไมบางคนมันภาวนาแล้วไม่ได้ผลสักทีเพราะมันเริ่มต้นด้วยการบังคับกายบังคับใจให้มันผิดธรรมดานะมันผิดธรรมดาพอคิดถึงการปฏิบัติแล้วก็รวบจิตเข้ามารวบแล้วก็นั่งเพ่งนั่งจ้องมันเป็นอัตตะกิลมัฏฐานุโยคทั้งหมดเลยนะยกเว้นเราหัดใหม่ๆเรายังไม่ชำนาญใจเราฟุ้งเยอะตอนเริ่มต้นเพ่งนิดหนึ่งอันนี้เป็นอุบายแล้วอุบายจิตมันฟุ้งมากก่อนที่จะพามันเข้าที่บังคับให้มันนิ่งๆซะหน่อยก่อนอันนี้ไม่ใช่หลักของการปฏิบัตินะเป็นอุบายเป็นแท็กติกเป็นกลยุทธ์เพราะฉะนั้นเริ่มต้นถ้าจิตมันฟุ้งก็เพ่งนิดหนึ่งอย่าเพ่งแรงเพ่งพอจิตใจเรียบร้อยขึ้นมาแล้วปล่อยอย่าเพ่งต่อไปปล่อยให้จิตมันทำงานไปอย่างเราจะทำอานาปานสติจะให้จิตสงบทำสมถะแล้วหายใจไปแต่ถ้าเราไปเพ่งลมหายใจนะเพ่งเงานะไม่สงบหรอกแต่เริ่มต้นเพ่งหน่อยหนึ่งพอจิตใจไม่ดิ้นรนรุนแรงแล้วอย่าไปเพ่งเอารู้สึกเอาเปลี่ยนจากการเพ่งเป็นการรู้สึกเอารู้สึกร่างกายหายใจรู้สึกเอารู้สึกด้วยจิตใจปกติไม่เพ่งเอาไว้แล้วเราถึงจะเห็นความจริงร่างกายที่หายใจออกร่างกายที่หายใจเข้ามีแต่ความไม่เที่ยงนะร่างกายหายใจออกก็ไม่เที่ยงร่างกายหายใจเข้าก็ไม่เที่ยงร่างกายหายใจออกก็ไม่ใช่ตัวตนนะเป็นแค่วัตถุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกร่างกายเราเหมือนถุงโป่งๆใบหนึ่งเดี๋ยวก็อัดลมเข้าไปเดี๋ยวก็ปล่อยลมออกมาเข้าออกไม่เห็นจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นเราเป็นเขาตรงไหนเลยเป็นแค่วัตถุอะไรเงี้ยอย่างเนี้ยเราเดินปัญญาได้นะเดินปัญญาไม่ใช่คิดเอาแต่เห็นสภาวะเอาอย่างเราเห็นธาตุมันไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกร่างกายนี้มันก็เป็นแค่ก้อนธาตุนะไม่ใช่คิดเอาแต่รู้สึกเอานะหรือร่างกายนี้ไม่เที่ยงนะร่างกายหายใจออกก็ไม่เที่ยงร่างกายหายใจเข้าก็ไม่เที่ยงอย่างนี้ก็ได้เห็นอนิจจังเดินจงกรมอยู่นะเดินไปโอ้ยมันเมื่อยจะสั่งมันให้ไม่ให้เมื่อยก็ไม่ได้ร่างกายนี้เป็นอนัตตานะสั่งมันไม่ได้
เนี่ยภาวนานะดูให้เห็นของจริงๆนะไม่ใช่นั่งคิดเอาเรื่อยๆถ้าคิดเอานะว่ารูปนามกายใจไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตายังไม่ขึ้นวิปัสสนานะวิปัสสนาต้องเห็นอย่างการเจริญปัญญาในขั้นต้นๆนะอันแรกเลยเจริญปัญญานะแยกรูปนามอย่างเราเห็นร่างกายมันนั่งใจเป็นคนรู้ตรงนี้ก็ยังไม่ขึ้นวิปัสสนาเราเห็นนะร่างกายมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเพราะมีเหตุปัจจัยสั่งอย่างร่างกายมันเคลื่อนไหวเพราะจิตมันสั่งจิตมันทำงานเนี่ยเพราะมีเหตุทั้งนั้นสิ่งทั้งหลายมันเกิดจากเหตุนะอันนี้มันยังเจือการคิดลงไปอันนี้ก็เป็นปัญญาที่ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วต่อไปมันก็จะเห็นมันคิดยังคิดอยู่ร่างกายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะนี่ก็เป็นการเจริญปัญญาแต่ยังไม่ถึงวิปัสสนาตรงที่ถึงวิปัสสนานะเราจะเห็นนะรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปเห็นไม่ใช่คิดถ้ายังเจอการคิดอยู่ก็เป็นปัญญาขั้นต้นเรียกว่าจินตามยปัญญาจำเป็นไหมจำเป็นนะเบื้องต้นคิดพิจารณาไปก่อนไม่เป็นไรแต่อย่าคิดจนเพลินลืมดูสภาวะของจริงนะเราคิดแค่นำร่องให้จิตเท่านั้นนะเมื่อก่อนพวกที่เรียนตำรามากๆนะเขาบอกโอ้ยสายวัดป่านะทำกรรมฐานไม่สำเร็จหรอกพุทโธพิจารณากายพุทโธมันก็เป็นสมถะเป็นบริกรรมเฉยๆนะเป็นสมถะอย่างมากก็ได้แค่อุปจารสมาธิเท่านั้นนะพิจารณากายก็คิดเอาไม่ขึ้นวิปัสสนาไม่รู้แก่นสารสาระที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนอย่างท่านพุทโธนะถ้าไม่ให้มานั่งท่องพุทโธเล่นๆนะพุทโธคืออะไรพุทโธคือจิตนะท่านสอนอย่างนี้นะพุทโธแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้พุทโธพุทโธนะจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันพุทโธพุทโธจิตถลำลงไปเพ่งร่างกายเพ่งลมหายใจเพ่งพุทโธอะไรรู้ทันมีสติรู้ทันท่านพุทโธเนี่ยเพื่อเป็นเหยื่อล่อที่จะมาสังเกตจิตของตัวเองเท่านั้นเองเพราะงั้นถ้าพุทโธอย่างนี้เป็นนะอย่าว่าแต่ว่าจะได้สมาธิชั้นนั้นชั้นนี้เลยบรรลุพระอรหันต์ยังทำได้เลยเพราะอะไรเพราะว่าท่านเห็นสภาวะไม่ใช่ท่องพุทโธเล่นๆถ้าท่องพุทโธเล่นๆก็ได้สงบไปเฉยๆนะแต่ที่ท่านพุทโธเนี่ยท่านอ่านใจตัวเองไปด้วยพุทโธพุทโธจิตฟุ้งซ่านรู้พุทโธพุทโธจิตสงบรู้พุทโธพุทโธจิตไปคิดเรื่องอื่นรู้พุทโธพุทโธไปหูแว่วๆจิตวิ่งไปฟังเสียงรู้เนี่ยพุทโธแล้วรู้ทันจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆทำไมมันจะบรรลุมรรคผลนิพพานไม่ได้แต่ถ้าพุทโธแล้วให้ใจนิ่งเฉยๆก็ได้สมถะแล้วพุทโธมันเป็นแค่คำพูดนะบริกรรมไปเรื่อยๆพอจิตรวมลงไปนะคำพูดหายไปจิตเดินเข้ารูปฌานอรูปฌานก็ยังได้แต่ไม่เข้าเพราะตัวพุทโธเข้าได้ตอนที่วางพุทโธไปแล้วหรือยังบอกว่าพิจารณากายเนี่ยไม่ถูกตรงที่พิจารณากายนะมันก็พิจารณาว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอะไรนะมันเป็นปัญญาในระดับข้างต้นนะเป็นเรียกสัมมัสสนญาณก็เป็นการเจริญปัญญาหลวงพ่อพุธท่านเคยเล่าว่าการที่พระพุทโธพุทโธไปเนี่ยแล้วจิตท่านติดนิ่งเฉยๆอยู่ท่านบอกให้ออกมาพิจารณาร่างกายท่านไม่ได้บอกว่าพิจารณาร่างกายแล้วเป็นวิปัสสนานะท่านบอกมาพิจารณาร่างกายเป็นปฏิกูณอสุภะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยเพื่อนำร่องให้จิตมันเดินปัญญาไม่ใช่ท่านไม่รู้ว่ามันไม่ใช่วิปัสสนาแต่ท่านสอนคนที่ติดสมาธิอย่างถ้าเรานั่งสมาธิเยอะๆจิตมันติดเฉยๆอย่างเงี้ยท่านก็บอกออกจากสมาธิมาให้พิจารณาร่างกายเข้าไปเลยเป็นการนำร่องให้จิตมันหัดเดินปัญญาให้มันหัดดูว่าร่างกายมันเป็นไตรลักษณ์เนี่ยท่านสอนอย่างนี้
นี่ถ้าเราฟังผิวเผินนะวัดป่ามีแต่พุทโธพิจารณากายได้แต่สมถะคิดพิจารณากายก็สมถะอะไรเงี้ยอันนั้นยังไม่เข้าใจแก่นของการปฏิบัติสมัยที่หลวงพ่อเข้าไปเรียนกับครูบาอาจารย์นะท่านสอนละเอียดนะท่านสอนให้เราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะคนไหนถนัดพุทโธพุทโธไปคนไหนถนัดรู้ลมหายใจก็รู้ไปอย่างหลวงพ่อนะหัดรู้ลมหายใจมาแต่เด็กนะจนจิตมันตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูแล้วเข้าไปหาหลวงปู่ดูลท่านบอกให้เดินปัญญาต่อเลยนะบางคนท่านก็บอกให้พุทโธไปเรื่อยๆบางคนบอกให้ดูกระดูกไปเรื่อยๆอะไรนะพวกนี้เป็นสมถะไม่ใช่ท่านไม่รู้นะท่านรู้ยิ่งกว่าพวกเราซะอีกไม่ใช่ว่าตำรับตำรามันก็มาจากประสบการณ์ของการปฏิบัตินั่นแหละเอามาเขียนเป็นตำราขึ้นมางั้นไปดูถูกนักปฏิบัติไม่ได้นะแต่การปฏิบัติรุ่นหลังๆนะมันเสื่อมลงความเข้มแข็งความเข้มข้นของการปฏิบัติอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยทำเนี่ยหาไม่ได้หายากแล้วแทบไม่มีแล้วครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะท่านพูดว่าเดี๋ยวนี้วัดป่าก็กลายเป็นวัดบ้านแล้วพระป่ากลายเป็นพระบ้านแล้วพระบ้านเป็นฆราวาสไปแล้วใช้ชีวิตเหมือนฆราวาสส่วนฆราวาสเป็นเปรตไปหมดแล้วมีแต่เรื่องหิวโหยทั้งวันนี่คือมันเสื่อมลงนะทำไมมันเสื่อมอย่างนี้สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจเปลี่ยนการผลิตมันเปลี่ยนอะไรนะวิถีชีวิตมันก็เปลี่ยนทุกอย่างมันเลยเปลี่ยนไปหมดเลยอย่างแต่เดิมทำไร่ทำนาญาติพี่น้องอยู่กันเยอะแยะพอกินบ้างไม่พอกินบ้างบางปีทำไร่ทำนาได้ดีก็พอกินมีเงินเหลือนิดหน่อยไปซื้อผ้าซื้ออะไรบางปีก็ไม่พอกินชีวิตเป็นชีวิตรวมหมู่นะครอบครัวใหญ่ช่วยกันทำมาหากินเลยนะทุกคนก็อยู่ด้วยกันพอหมดหน้าทำนาใครๆไปหาปลาก็ไปยังมีบึงมีบ่อก็ไปหาบางคนก็เก็บผักเก็บอะไรกินใช้ชีวิตง่ายๆบางคนก็กัดปลาตีไก่เข้าบ่อนอันนี้แล้วแต่เลือกมีเวลาว่างเยอะคนที่รักดีก็มีเวลาว่างมีเวลาก็เข้าวัดเรียนธรรมะปฏิบัติธรรมอะไรไปนะชีวิตมันไม่รีบร้อนชีวิตของคนรุ่นเราเนี้ยรีบร้อนมากใช่ไหมลุกลี้ลุกลนตลอดเวลาเลยนะแต่ละคนต้องมีพกนาฬิกาพกมือถือพกอะไรต่ออะไรเยอะแยะนะเพราะชีวิตมันรีบร้อนในชีวิตที่รีบร้อนอย่างนี้จะเอาเวลาที่ไหนไปนั่งสมาธิให้จิตสงบวันๆนะกระทบอารมณ์มหาศาลเลยไม่มีใครเขากระทบก็หาเรื่องมากระทบเอาเองนะดู YouTube ดูโน่นดูนี่นะไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะถ้าเลือกดูมันก็ดีเลือกดูที่ไม่ดีมันก็ไม่ดีแหละฟุ้งซ่านเสียเวลาเนี่ยทุกวันนี้เราบอกว่าหาเวลาว่างยากในขณะที่คนรุ่นก่อนนะเขามีเวลาว่างคนรุ่นเราเนี่ยไม่ว่างเลยมีแต่คำว่าไม่ว่างแล้วเอาเวลาที่ไหนไปทำสมาธิเนี่ยสังคมมันเปลี่ยนนะจะให้นั่งสมาธิแบบโบราณนั้นไปไม่รอดแล้วเราก็ต้องฝึกกรรมฐานชนิดที่เหมาะกับคนในเมืองคนที่ทำงานที่ต้องคิดกรรมฐานของคนคิดมากนะก็คือการเจริญจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นกรรมฐานที่เหมาะกับพวกทิฏฐิจริตพวกช่างคิดกายานุปัสสนาเนี่ยเหมาะกับสมถายานิกจิตตานุปัสสนาเนี่ยเหมาะกับวิปัสสนาญาณิกไม่ต้องมีฌานเยอะหรอกมีสมาธิเป็นขณะก็อ่านจิตอ่านใจตัวเองได้เพราะฉะนั้นกรรมฐานที่เหมาะกับพวกเราทุกวันนี้นะอ่านจิตตัวเองได้ดีที่สุดเลยนะมีสติเข้าไปเลยแล้วสมาธิมันเกิดทีหลังอันนี้เป็นวิธีปฏิบัติที่เรียกว่าใช้ปัญญานำสมาธินะ
การปฏิบัติมีหลายแบบนะใช้สมาธินำปัญญาก็ได้อย่างสมัยของครูบาอาจารย์ท่านถึงทรงฤทธิ์ทรงอภิญญากันแล้วท่านเล่นสมาธิบางองค์ลอยได้บางองค์หายตัวได้รู้อดีตรู้อนาคตรู้อะไรสารพัดเลยรู้วาระจิตนะรู้ชัดเจนแจ่มแจ้งเก่งลูกศิษย์ไปภาวนาอยู่ในป่าในเขาอะไรเนี่ยนะไปคิดไม่ดีนะกลับมาโดนจวกเลยหรือบางทีนะท่านเคยเล่าให้ฟังอาจารย์ทองอินนะท่านเคยเล่าให้ฟังอาจารย์ทองอินเป็นลูกศิษย์รุ่นโตของหลวงปู่สิมหลวงพ่อจะคุ้นกับท่านนะภาวนาสไตล์เดียวกันเลยเห็นสภาวะแบบสไตล์เดียวกันเลยให้พูดกันรู้เรื่องท่านบอกตอนท่านบวชใหม่ๆนะไปอยู่ในป่าทุดงไปตามลำพังแล้วใจมันเกิดราคะคิดไม่ดีพอใจศีลเสียนะไม่ได้เสียอะไรมากมายหมายถึงใจไม่สำรวมไม่ถึงขนาดผิดศีลแต่ใจไม่สำรวมนะใจคิดแต่เรื่องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยกลางคืนนั่งสมาธินะผีมันมาหักคอท่านนะมาบีบคอท่านโอ้ยทำไงสู้มันไม่ไหวแล้วเพราะจิตไม่มีสมาธิท่านก็คิดถึงหลวงปู่สิมห์ท่านบอกเห็นหลวงปู่นะนั่งขัดสมาธิเพชรนะลอยมาผีก็หนีไปเลยท่านก็โอ้รอดตัวแล้วรู้เลยว่าเราทำอะไรผิดก็คือเราไม่สำรวมความคิดไม่สำรวมใจรู้จุดที่ผิดพลาดพอกลับมาหาหลวงปู่สิมห์นะเจอหน้าปุ๊บจวกเลยผีมันไม่หักคอตายก็บุญแล้วนะโอ้ท่านอยู่กับท่านน้ำมันมากเลยนะหลวงปู่สิมห์เรื่องจิตเนี่ยไวมากเลยสนุกนะสมัยก่อนอยู่กับครูบาอาจารย์สนุกมากเลยถ้าเราขยันภาวนานะถึงจะได้รู้ได้เห็นนะถ้าไม่ภาวนาท่านก็เฉยๆไม่บอกอะไรเนี่ยค่อยๆฝึกนะมีสติไว้ขนาดบอกมีสติปุ๊บทำจิตแข็งๆทันทีเลยเสื้อเขียวเนี้ยมีสติแล้วไอ้นั่นไม่ใช่มีสตินะไอ้นั่นบังคับตัวเองแล้วมีสติแค่ไม่หลงไม่เผลอนะรู้สึกไหมเนี่ยร่างกายขยับบางคนหลวงพ่อบอกว่าร่างกายเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกนะก็เอาเลยโอ้ยคอจะหักนะเนี่ยหลวงพ่อสาธิตให้ดูคอยังจะเคล็ดเลยทายาหม่องก่อนเอาเปิดไม่ออกซะอีกใจลอยไปแล้วรู้ไหมเกือบทั้งห้องใจหนีไปแล้วให้รู้เอานะหนีอีกแล้วรู้ไหมนี่รู้อย่างนี้ใช้ได้วันนี้ภาวนาดีนะรู้สึกนะมีสติไหมมีสติก็คือมีการปฏิบัติไม่มีสติก็คือไม่ได้ปฏิบัติจะทำสมถะให้จิตสงบก็มีสติอยู่ในอารมณ์อันเดียวนะอารมณ์นั้นรู้ไปเลือกอารมณ์ที่อยู่แล้วมีความสุขรู้อารมณ์นั้นด้วยใจที่ธรรมดานะแป๊บเดียวก็สงบแล้วถ้าจะเจริญปัญญาเดินวิปัสสนานะก็มีจิตที่ตั้งมั่นอยู่สติระลึกรู้กายก็จะเห็นว่ากายกับจิตโคละอันกันร่างกายเป็นไม่ของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตที่เป็นคนรู้ร่างกายก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเดี๋ยวมันก็รู้กายเดี๋ยวมันก็แอบไปรู้อย่างอื่นเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันจะดูเวทนาสติระลึกรู้เวทนานะจิตตั้งมั่นก็จะเห็นเวทนาก็ไม่ใช่จิตไม่ใช่ร่างกายเวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตที่ไปรู้เวทนาก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเจริญจิตตานุปัสสนาดูจิตที่เป็นกุศลอกุศลและสติระลึกรู้ลงไปอย่างความโกรธเกิดขึ้นสติระลึกรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นนะ
ก็จะเห็นนะความโกรธกับจิตมันคนละอันกันความโกรธไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาในจิตจิตเป็นคนไปเห็นมันเข้าแล้วความโกรธมันก็จะดับให้ดูนะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับทันทีเลยที่สติเกิดความโลภก็เหมือนกันจิตเราตั้งมั่นนะพอความโลภเกิดปุ๊บดับทันทีเลยนะฝึกเรื่อยๆนะก็จะเห็นนะสังขารทั้งหลายทั้งดีทั้งชั่วล้วนแต่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตที่ไปรู้สังขารทั้งหลายก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยหัดรู้หัดดูไปเรื่อยๆถนัดจะรู้กายก็ดูกายบ่อยๆถนัดรู้เวทนาก็ดูเวทนาบ่อยๆถนัดรู้จิตก็ดูจิตไปเรื่อยๆหลวงพ่อตอนเรียนกับหลวงปู่ดูลนะท่านให้ดูจิตก็ดูทั้งวันนะก็เลยเห็นจิตเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับนะพอดูได้ละเอียดขึ้นนะก็จะเห็นจิตเกิดที่ตาแล้วก็ดับจิตเกิดที่หูแล้วก็ดับจิตเกิดที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจแล้วก็ดับนะฝึกเรื่อยๆในที่สุดก็เห็นนะจิตทุกชนิดเกิดแล้วก็ดับจิตไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะเนี่ยฝึกก็เห็นไม่มีตัวเราจิตมันก็แค่องค์ธรรมอันหนึ่งสภาวะธรรมอันหนึ่งเท่านั้นเองมีหน้าที่ของมันคือหน้าที่รับรู้อารมณ์จิตคือธรรมชาติที่รับรู้อารมณ์นะแค่นั้นแหละที่เรียกว่าจิตอย่าไปนึกว่าจิตมันต้องเป็นดวงกลมๆมีแสงสว่างอะไรไม่ใช่นะแสงสีเสียงอะไรทั้งหมดมันคือนิมิตจิตจริงๆไม่มีตัวมีตนอะไรมันเป็นความรับรู้เป็นความรับรู้อารมณ์ฝึกไปเรื่อยๆนะแล้วก็พบว่าไม่มีอะไรถ้าภาวนาไปเรื่อยๆต่อไปจิตมันหมดความยึดถือจิตตัวจิตตัวเนี้ยมันเป็นจะเรียกว่าวิญญาณธาตุก็ได้นะภาวนาไปเรื่อยๆแทนที่จะเป็นจิตอย่างโน้นอย่างนี้นะเห็นมันเป็นแค่เป็นธาตุเท่านั้นเป็นธาตุอะไรเป็นธาตุรู้นะเป็นวิญญาณธาตุจิตหมดความกำหนัดความยินดีพอใจความรักใคร่หวงแหนในตัววิญญาณธาตุนี้จิตมันก็จะว่างนะมันวางอารมณ์ทั้งหมดนะมันไม่สนใจอารมณ์แล้วมันวางมันเข้ามาอยู่กับตัวของมันเองจิตนั้นจะไม่เข้าไปตั้งอยู่ที่อารมณ์ไม่ไปตั้งอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสไม่ตั้งอยู่ในธรรมารมณ์เมื่อจิตไม่มีที่ตั้งนะมันก็ไม่มีที่จะหยั่งลงไปเกิดเพราะฉะนั้นถ้าเราภาวนาจนเราปล่อยวางจิตได้นะจิตก็ไม่เข้าไปตั้งอยู่ในอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นปฏิสนธิจิตหรือปฏิสนธิวิญญาณที่จะพาเราไปเกิดใหม่นะไม่มีละเพราะไม่มีที่หยั่งลงไปมันไม่หยั่งลงไปจมอยู่กับอารมณ์จิตของเราเกาะอยู่กับอารมณ์ตลอดนะค่อยดูไปก็อารมณ์ดีบ้างอารมณ์ชั่วบ้างอารมณ์สุขบ้างทุกข์บ้างเมื่อจิตมันไม่มีปฏิสนธิวิญญาณนะมันไม่หยั่งเข้าไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์ใดๆแล้วนะมันจะมีความตั้งมั่นโดยที่ไม่ได้ทำอะไรที่มันตั้งมั่นเพราะไม่มีการเคลื่อนไหวไปมาจิตมีความสันโดษนะสงบอิ่มอยู่ในตัวเองจิตไม่กระชอกไม่กระเพื่อมหวั่นไหวอย่างสมมติว่าเดินอยู่ฟ้าผ่าเปรี้ยงมาใกล้ๆเราอย่างเงี้ยร่างกายมี reflex action ร่างกายกระตุกอะไรเงี้ยแต่จิตนี่เฉยเลยจิตไม่กระเทือนเลยนะเนี่ยภาวนานะวันหนึ่งก็จะเป็นอย่างนั้นเข้าไปสู่ตรงสิ่งเหล่านี้เป็นจิตซึ่งอยู่ในโลกเข้ามาไม่ถึงเป็นจิตที่ไม่หยั่งลงไปเกิดค่อยฝึกไปนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้เนี่ยมาลงเรื่องนี้ก็ไม่รู้ยากเกินวันหนึ่ง
เบอร์หนึ่งนั่งภาวนาในรูปแบบทุกวัน เดินฟังธรรมะพร้อมดูลมหายใจ เข้าใจว่ามีสติเป็นอัตโนมัติ เห็นไตรลักษณ์ได้แบบไม่เจตนา เวลาภาวนาเห็นสภาวะได้ไวมาก จนรู้สึกว่าการดูลมหายใจยากมาก เห็นจิตไม่ใช่เรา แต่ยังไม่เข้าใจว่าไม่มีตัวเราเป็นอย่างไร ปฏิบัติผิดหรือถูกอย่างไรคะไม่ผิดต้องทำอีกยังไม่พอนะจิตตัวนี้ตึงเกินไปนะดูออกไหมจิตตรงนี้ไม่ธรรมดานะถ้าเป็นปกติอยู่ตรงนี้ต้องแก้ละจิตติดนิ่งจิตที่ดีคือจิตธรรมดาจิตธรรมดานะเอาไว้เรียนกรรมฐานได้ดีนะเพราะเรามีจิตธรรมดาปุ๊บเนี่ยพอมีอะไรไม่ธรรมดาแปลกปลอมเพราะมันจะเห็นทันทีเลยแต่ถ้าเริ่มต้นเราไปทำจิตให้ไม่ธรรมดาเนี่ยอะไรมาแล้วใจมันก็ทื่อๆอยู่นั้นนะไปปรับตัวนี้นะเบอร์หนึ่งไปบังคับจิตมากไปให้จิตมันนิ่งเกินไปคิดถึงตอนที่เรายังภาวนาไม่เป็นนะจิตตรงนั้นอะแล้วก็แค่มีสติเติมลงไปเท่านั้นเองไม่ใช่ดัดแปลงจิตให้นิ่งๆนะยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่รู้สึกไหมรู้สึกไหมกระทั่งหน้าเรายิ้มเนี่ยมันยังมีตัวหนึ่งที่นิ่งๆอยู่ไอ้ตัวเนี้ยฆ่ามันให้ตายนะเราไปสร้างมันขึ้นมาเพราะโลภะนะเพราะอยากดีพอมีความอยากเกิดขึ้นเราก็ไปรวบเอาจิตมาไว้แล้วก็พยายามรักษามันจะเกิดตัวนิ่งๆทื่อๆอยู่ตัวหนึ่งปล่อยมันอย่าเริ่มต้นการปฏิบัตินะไม่ว่าสมถะหรือวิปัสสนาเนี่ยอย่าเริ่มต้นด้วยโลภะอย่าเริ่มต้นด้วยอยากให้มีฉันทะที่จะทำไม่ใช่มีโลภะที่จะทำตอนที่หลวงพ่อเจอท่านพ่อลีท่านสอนอานาปานสติหลวงพ่อไม่ได้บังคับนะเราก็หายใจไปมีความสุขที่จะได้รู้ลมหายใจมาเจอหลวงปู่ดูลท่านให้เดินปัญญาด้วยการดูจิตเอาหลวงพ่อมีความสุขมีความพึงพอใจที่จะเห็นจิตมันทำงานไม่ได้เริ่มต้นด้วยโลภะถ้าโลภะก็อยากได้ผลที่ดีแต่ขี้เกียจทำเหตุฉันทะนะขยันทำเหตุและผลมันมาเองนะถ้าเริ่มต้นด้วยโลภะจิตจะแน่นๆเบอร์สองเคยเห็นว่ากายใจไม่ใช่เราเป็นแค่สภาวะยังไม่ได้มรรคผลอะไรแล้วโลภอยากเห็นอีกแต่รู้ไม่ทันบวกกับมีความเคยชินที่จะเพ่งอยู่แล้วเลยเข้าไปตะลุมบอลอยู่ข้างในจนบางทีมึนหัวก็อดทนดูเท่าที่ได้ขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำด้วยค่ะเวลาเราภาวนาผิดนะจิตมันเข้าไปตะลุมบอลนะไม่ต้องนั่งแก้มันนะลืมมันไปเลยเริ่มต้นปฏิบัติเอาใหม่ไอ้จิตดวงนั้นเป็นจิตฟุ้งซ่านเป็นจิตอกุศลไม่ต้องไปหวงมันหรอกโยนมันทิ้งไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่แล้วมันจะง่ายแล้วจิตไม่ดีจิตฟุ้งซ่านไปนั่งแก้เมื่อไหร่จะหายอะไรเงี้ยโอ้ยยุ่งยากแก้มันทำไมจิตไม่ได้มีดวงเดียวจิตดวงนั้นเป็นอกุศลจิตโยนมันทิ้งไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กลับมาทำกรรมฐานของเราใหม่แล้วถ้าฟุ้งขึ้นมาอีกก็รู้มันแล้วก็เริ่มต้นเอาใหม่นะมันจะง่ายกว่าไปแก้มันนะเบอร์สองใช้ได้นะจิตตรงเนี้ยใช้ได้นะออกนอกนิดหนึ่งรู้สึกไหมมันอยู่แถวนี้อยู่ข้างนอกนิดหนึ่งส่วนเบอร์หนึ่งก็ยังติดเพ่งอยู่นะไอ้ที่ทำตะเกียคือการฝึกเพ่งนะนี่เห็นไหมร่างกายขยับรู้สึกด้วยใจปกติเลย
ไปดูร่างกายเคลื่อนไหวด้วยใจปกตินะเบอร์หนึ่งอ่ะเบอร์สองใช้ได้นะไปฝึกเอาเบอร์สามอยู่ไหนอ๋อเบอร์สามเห็นกิเลสชัดขึ้นแป๊บหนึ่งเบอร์สองตรงนี้ผิดไปรวบจิตเข้ามาแล้วรู้ไหมเนี่ยจะดูแล้วเราตั้งท่าก่อนอย่าไปดึงมันเข้ามาจิตเราเป็นยังไงรู้อย่างนั้นเลยไม่ต้องไปดึงมันนะอย่าเข้าไปแทรกแซงจิตให้รู้จิตอย่างที่จิตเป็นเอาเบอร์สามเบอร์สามเห็นกิเลสชัดขึ้นกิเลสซับซ้อนกว่าที่คิดไว้มากหลงเก่งหลงบ่อยหลงนานฟุ้งซ่านเก่งรู้ว่าฟุ้งก็โมโหแล้วก็แน่นก็อยากหายแน่นหายแน่นก็กลับไปหลงต่อติดอยากดีสมาธิสั้นมากยังใช้ความคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไตรลักษณ์ขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำครับทำต่อไปที่ทำอยู่ใช้ได้นะดีแล้วล่ะมันค่อยๆพัฒนาของมันเองแหละเบอร์สี่เบอร์สามทำเรื่อยๆนะเบอร์สามมันจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรหรอกมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาให้เราดูอยู่แล้วมันสอนธรรมะเราทั้งหมดนั่นแหละเบอร์สี่ภาวนาต่อเนื่องเพ่งคลายรู้ตัวมากขึ้นหัดเดินปัญญามีอาการบีบเค้นที่หน้าอกและร้องไห้บ่อยๆผิดถูกอย่างไรขอหลวงพ่อชี้แนะค่ะรู้สึกตัวไว้นะอย่าให้อารมณ์มันครอบงำจิตตรงนี้ยังไม่ธรรมดารู้สึกไหมนึกถึงตอนที่เรายังภาวนาไม่เป็นยังไม่เคยฝึกอ่ะนึกถึงจิตใจตอนนั้นอ่ะจิตใจตอนเด็กๆอ่ะจิตใจเด็กๆเป็นจิตใจที่ธรรมดานะเดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็เสียใจอะไรเงี้ยไม่ดัดแปลงเสียใจก็เสียใจเลยโกรธก็โกรธเลยนี่จิตใจของเด็กๆนี่พอเราเป็นผู้ใหญ่เราเริ่มไปเข้าไปควบคุมมันมากไปเวลาเราปฏิบัติเราพยายามไปควบคุมมันนะปล่อยให้มันทำงานสิ่งที่เราต่างกับคนที่ไม่ปฏิบัติมีนิดเดียวคือมีสติจิตตรงนี้ดีกว่าตะกี้แล้วนะรู้สึกบ้างไหมดูยากนิดหนึ่งนะเพราะมันติดนิ่งติดกำหนดติดอะไรไว้เพ่งอยู่พยายามรู้สึกที่ร่างกายบ่อยๆนะไม่กำหนดนะร่างกายเคลื่อนไหวทำงานโน้นนี้ไปตามธรรมชาติเนี่ยเห็นร่างกายมันทำงานเหมือนเราเห็นคนอื่นทำงานเห็นคนอื่นทำงานเราไม่ได้ไปกำหนดนะว่าเธอต้องยังท่านั้นเดินท่านี้อะไรไม่ได้สั่งเราเห็นร่างกายมันทำงานเหมือนเราเห็นคนอื่นนะดูไปเรื่อยๆดูเหมือนดูคนอื่นเรื่อยๆใจมันได้คลายออกจากตรงที่จิตนิ่งๆตรงเนี้ยนะไปดูร่างกายเหมือนเราดูคนอื่นเบอร์ห้าเริ่มรู้ว่าจิตที่ไปดูเพ่งหลงก็เหมือนกับทุกอายตนะที่มีอาการเกิดขึ้นแล้วสลายไปตามเหตุของมันตัวรู้ที่ไปดูก็หายไปเมื่อหลงและกลับมามีเมื่อเรารู้จึงไม่เคร่งเครียดบังคับจิตเหมือนเดิมจิตมีปิติและหูเกิดเสียงสงบบ่อยๆเสียงอะไรนะเสียงสงบค่ะอ๋อเห็นว่าธรรมชาติเป็นสิ่งเดียวกับเราแต่เราต่างเพราะเรามีกิเลสตัณหารู้สึกรักและเข้าใจโลกมากขึ้นขอคำแนะนำค่ะทำถูกแล้วล่ะนะไปทำอีกใช้ได้ตรงนี้หลงแล้วรู้ไหมตรงนี้เพ่งแล้วรู้ไหมใจทื่อๆแล้วธรรมดาไม่ต้องแกล้งธรรมดานะให้รู้ทันเวลาเราเข้าไปปรุงแต่งจิตนะถ้ารู้ทันว่าตรงนี้เราไปปรุงแต่งแล้ว
มันเลิกปรุงแต่งมันปรุงเพราะอยากดีเห็นร่างกายมันหายใจไปก็ได้นะเวลาจะเห็นร่างกายหายใจแล้วจิตมันไหลเข้าไปที่ร่างกายไหลไปที่ลมให้รู้ทันตัวนี้ด้วยนะจิตมันถึงจะตั้งมั่นไม่งั้นเวลาไปดูกายจิตมันไหลเข้าไปเพราะฉะนั้นทำกรรมฐานอะไรนะแล้วจิตมันไหลนะให้รู้ทันนะตรงนี้สำคัญสมาธิที่แท้จริงมันจะเกิดขึ้นตรงที่จิตมันตั้งมั่นไม่ไหลไปโดยที่ไม่ได้บังคับเนี่ยมันไหลไปแล้วรู้สึกไหมฝึกอย่างนี้นะทำกรรมฐานไปแล้วจิตไหลแล้วก็รู้เอาจะไหลไปคิดหรือจะไหลไปเพ่งอะไรก็รู้เอารู้บ่อยๆนะเบอร์ 6เบอร์ 6ไม่สามารถปฏิบัติโดยนั่งสมาธิได้จิตไม่มีแรงจะดูกายเคลื่อนไหวจิตไม่ถึงฐานจึงหลงคิดบ่อยเห็นเรื่องราวมีอยู่แล้วในอากาศและจิตไปจับมาปรุงเห็นจิตคิดไหลในกระแสน้ำเอื่อยน้ำเชี่ยวและน้ำวนเมื่อมีสติจะตัดตัวคิดออกได้เองรู้สึกง่ายและสบายกว่าการดึงจิตกลับเบื้องหลังความคิดมีอกุศลเห็นโลภอยู่เบื้องหลังโกรธกราบขอแนวทางปฏิบัติค่ะที่ทำมามันก็ถูกอยู่นะแต่อย่าน้อมจิตให้มันนิ่งอย่างนี้ไม่รักษานะมีสติไปสติมันรักษาจิตเราเองเราไม่ต้องไปรักษามันหรอกตรงนี้หลงทราบไหมเห็นร่างกายเคลื่อนไหวไหมรู้สึกไปเรื่อยนะร่างกายขยับก็รู้ร่างกายขยับก็รู้ไปไม่ไปเพ่งร่างกายที่ฝึกอยู่มันก็ใช้ได้นะเบอร์ 6แต่อย่าให้จิตไปติดเนี่ยมันจะเข้าไปช่องเนี้ยแล้วมันจะไปติดนิ่งๆอยู่นะอย่าหลุดเข้าไปแล้วก็ค้างอยู่ข้างในอย่างนั้นกระตุ้นความรู้สึกตัวนะในการรู้ร่างกายไว้ถ้าไปดูจิตเอาเดี๋ยวมันจมลงไปพื้นของจิตมันฟุ้งซ่านมากนะหาธรรมะมาคิดพิจารณาธรรมะตั้งหัวข้อธรรมะขึ้นมาแล้วคิดลงไปเลยเช่นคนเราเกิดแล้วต้องตายนะอะไรเงี้ยตั้งหัวข้อขึ้นมาแล้วก็พิจารณาลงไปคนนั้นก็ตายคนนี้ก็ตายคนก็ตายหมาก็ตายต้นไม้ก็ตายอะไรนะคิดพิจารณาไปเรื่อยๆจิตมันชอบคิดนะแทนที่จะปล่อยให้มันคิดสเปสสปานะกำหนดหัวข้อให้มันคิดแล้วลงไตรลักษณ์ให้ได้แค่นั้นพอแล้วล่ะเดี๋ยวจิตมันจะมีสมาธิขึ้นมาเองนะไม่งั้นสมาธิมันสั้นมันวอกแวกง่ายพอเข้าใจไหมที่หลวงพ่อบอกนะหาหัวข้อธรรมะขึ้นมาคิดพิจารณาลงไปมันจะได้ไม่ฟุ้งซ่านคิดสเปสสปะธรรมะเรื่องอะไรก็ได้นะกระทั่งเรื่องถ้าเราถูกหวยแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคิดอย่างนี้ยังได้เลยนะคิดไปเรื่อยว่าถูกหวยแล้วจะซื้อโน่นซื้อนี่อะไรนั้นซื้อไปซื้อมาตรงนี้ถูกขโมยไปตรงนี้ถูกไฟไหม้ไปอะไรเนี่ยสุดท้ายเราตายสมบัติเยอะแยะไม่เป็นของเราสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเนี่ยหาหัวข้ออะไรมาพามันคิดเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวนะแต่ลงท้ายให้มันเป็นไตรลักษณ์ก็แล้วกันเพราะจิตมันชอบคิดจะไปฝืนมันพอไหวไหมพอเข้าใจไหมนานๆหลวงพ่อจะสอนสักอย่างเนี้ยไม่ค่อยสอนนะเราเป็นเอตทัคคะทางแอบคิดว่องไวเบอร์ 7
เบอร์หกเบอร์หกรู้สึกไหมจิตตรงนี้สบายขึ้นไหมอย่าไปเครียดนะภาวนาอย่าไปจริงจังนะแต่ไม่ขี้เกียจจริงจังแล้วมันเครียดแล้วมันชอบคิดนะย้อนสอนมาเลยพามันคิดให้รู้แล้วรู้รอดไปให้มันลงไตรลักษณ์เท่านั้นนะทีหลังมันเข็ดมันไม่กล้าคิดฟุ้งซ่านมันกลัวไตรลักษณ์คิดอะไรก็ลงไตรลักษณ์ได้ทุกเรื่องแหละนะเบอร์เจ็ดตอนนี้คิดว่าเห็นสภาวะจิตที่นิ่งและแน่นบ้างแล้วปฏิบัติได้สบายมากขึ้นเคร่งเครียดและโลภอยากเห็นผลลดลงแต่ยังไม่มีจิตตั้งมั่นทุกเช้าบอกตัวเองว่าต้องรักษาศีลหมั่นเจริญสติอยู่กับวิหารธรรมและทำรูปแบบขอหลวงปู่อบรมสั่งสอนค่ะทำไปทุกวันน่ะดีแล้วล่ะอย่าหวังผลนะแล้วมันก็ดีขึ้นเองแหละเบอร์หกรู้สึกไหมจิตตรงนี้มันสบายขึ้นเราไม่ได้ไปเคร่งเครียดไปบังคับมันนะรู้สึกเป็นธรรมดาดูจิตไม่ชำนาญนะเพราะว่าใจมันคิดเก่งจะรู้สึกร่างกายด้วยก็ได้แต่ว่าพามันคิดธรรมะไว้มองอะไรก็ให้เป็นธรรมะไปเรื่อยๆเห็นต้นไม้ก็พิจารณาเป็นธรรมะนะต้นไม้เดี๋ยวใบก็ร่วงไปอะไรไปเจออะไรก็พิจารณาลงเป็นไตรลักษณ์ไปเรื่อยๆมันจะแก้จิตที่มันแอบคิดน่ะชอบแอบคิดน่ะเบอร์หกทำได้ดีนะที่ฝึกมาใช้ได้เลยที่หลวงพ่อบอกเนี่ยมันเป็นแค่อุบายที่จะทำให้เราพัฒนาไปเท่านั้นเบอร์เจ็ดอย่าไปกดจิตเอาไว้เบอร์แปดคนสุดท้ายนี่ง่ายหน่อยใช้ได้นะเบอร์แปดภาวนาโดยบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆเห็นตัวหลงบ่อยเห็นใจที่เป็นสุขบ้างทุกข์บ้างเห็นว่าร่างกายนี้เป็นตัวทุกข์ช่วงที่รู้ตัวจะรู้สึกว่าความเป็นตัวเราลดลงแต่พอย้อนกลับไปพิจารณาช่วงเวลาที่เผลอสังเกตว่าความเป็นตัวเราจะกลับมาเด่นขึ้นมาขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะด้วยครับทำถูกนะแล้วทำได้ดีมากๆเลยกิเลสนะไม่เฉพาะว่าตัวเราหรอกนะกิเลสทุกตัวนะเล่นทีเผลอทั้งหมดแหละถ้ามีสติไม่มีกิเลสหรอกตัวนี้จิตไปคิดแล้วทราบไหมเบอร์แปดทำได้ดีนะทำได้เก่งมากๆเลยถูกใจนะอนุโมทนาด้วยไปทำอีกไปใช้ได้ใน8 คนนะมีเรานี่แหละที่จิตมันเดินถูกแล้วสมาธิใช้ได้นะจิตมันตั้งมั่นเอาละ รู้สึกไหมมันแน่นขึ้นมาแล้วมันผิดแล้วล่ะนะคนไหนนะหลวงพ่อชมเนี่ยนะล้มละลายทุกรายเลยเป็นธรรมดานะเพราะอะไรเพราะมันอยากให้ดีตลอดแต่เดิมไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องดีตลอดพอหลวงพ่อบอกว่าเก่งนะอยากเป็นแชมป์แล้วต้องรักษาแชมป์มันจะแน่นก็แน่นอาทิตย์หนึ่งนะค่อยๆไปดูเอาเบอร์หกดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะของเบอร์หกเวลารู้ตัวมันก็รู้ได้ดีอยู่แต่จิตมันออกนอกฐานนิดนึงเบอร์หกดูออกไหมจิตยังอยู่ข้างนอกนิดนึงนะเบอร์แปดสังเกตไหมจิตมันเริ่มกลับเข้าที่แล้วนะแต่มันมีความดีใจซ่อนอยู่รู้สึกไหมเก่งนะเรา
ดีไปทำอีกวันนี้ให้ที่ 1นะเบอร์ 6นี่ได้ที่ 2ถัดจากนั้นไม่ประกาศวันนี้เท่านี้นะ